ค่ำคืนนี้ก็จะพาไปกินข้าวในสวนอีกแล้วค่ะวันนี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้นะคะซึ่งหน่อไม้เนี่ยก็เก็บมาจากสวนของเราเองพี่เคยเป็นคนทำเรากับพี่สาวเป็นคนกินค่ะมีอะไรกินบ้างวันนี้ก็จะมีแกงหน่อไม้มีไข่เจียวแล้วก็จะมีปลาทอดอันนี้ก็คือเรากินกัน3คนกับอีก1ซึ่งก็เกินน้ำลายรออยู่ตรงโน้นก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็ประมาณนี้ของข้าวเสร็จก็มาต่อที่ของหวานบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ Ooh, bet you think that she's so cool.